ร้อนครับก่อนจะเกิดพายุฤดูร้อนอย่างที่บอกมันร้อนจัดจริงๆร้อนมากๆร้อนจนกระทั่งโรงงานพลุระเบิดเลยค่ะที่สุโขทัยตำรวจโรงพักเมืองสุโขทัยได้รับแจ้งนะคะระเบิดโรงงานพลุในออสอยู่ที่ตำบลปากแควอำเภอเมืองเจ็บสาหัสกันไป3คนเจ้าของโรงงานเป็นหนึ่งในนั้นอายุ72แล้วนอนจมกองเลือดอยู่แผลตามตัวเต็มไปหมดหูเหอฉีกหมดนะคะเท้าเท้ามีแผลเต็มไปหมดเพราะว่าถูกไฟลวกลูกเขยก็เจ็บแล้วคนงานอีกคนนึงก็ได้รับบาดเจ็บถูกไฟลวกตามหน้าตามตัวนี่เบื้องต้นคาดการว่าน่าจะมาจากสภาพอากาศร้อนค่ะทุกคนกำลังนั่งบรรจุดินปืนพลุดาวกระจายอยู่ในโรงงานจู่ๆมันเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วมันก็ลามนะคะเวลาโรงงานพลุระเบิดเนี่ยมันเหมือนกับมีลูกระเบิดย่อมๆระเบิดเลยพี่ไก่สภาพอย่างเงี้ยค่ะครับ